จำตรงนี้เลยลูกจำตรงนี้หนึ่งสองสามแล้วหนึ่งสองสามจำอีกทีสิโอเคไปทางไหนไปทางไหนจะทำอะไรคะอันนี้เหรอไปแล้วเอาโฟมไปด้วยเอาโฟมไปด้วย